เตอร์ฟลาวเวอร์ครับผมคลิปนี้มิสเตอร์ฟลาวเวอร์จะมาแนะนำทิปดีๆสำหรับมือใหม่ครับผมที่ชอบปลูกดอกไม้ปลูกทีไรก็ตายปลูกทีไรก็ไม่รอดอยู่ได้ไม่นานแต่สำหรับคนที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผม มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ไม่ได้มาอวดรู้อะไรครับผมคือแค่มาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ชอบปลูกดอกไม้สวยๆที่บ้านแล้วปลูกหลายๆคนบอกปลูกไปไงก็ตายมันมีเคล็ดลับมากมายครับผมมันไม่ใช่เรื่องที่ยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายครับผม มันสลับซับซ้อนมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็พยายามแนะนำไปหลายๆคลิปแหละครับผมแต่คลิปนี้จะแนะนำในทางปลูกดอกไม้ในกระถางมันก็มีขั้นตอนที่สลับซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับผมคือเริ่มตั้งแต่วัสดุในการปลูกใช้อะไรปลูกด้วนซุยระบายน้ำดีไหมแล้วก็มีเรื่องการลดน้ำมากเกินไปไหมมากเกินไปมันก็ขังในกระถางนะครับผมทำให้รากเน่ารากไม่มีอากาศหายใจการเจริญเติบโตก็ไม่มีแล้วก็ตาย แล้วก็มีเรื่องการใส่ปุ๋ยใส่ยังไงให้มันดอกใส่ยังไงให้มันใบมันเป็นหลายๆอย่างครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของโรคและแมลงที่จะต้องเรียนรู้กันมากมายครับมันไม่ใช่ว่าปลูกในกระถางแล้วไม่มีอะไรมารบกวนมันไม่ใช่ครับผมคุณจะปลูกพืชอะไรสักอย่างไม่ว่าถั่วข้าวหรือว่ามันสับปะหลังมีหมดครับผมโรคพืชแล้วก็แมลงรบกวนแล้วก็การใส่ปุ๋ยใส่ยังไงให้ได้ผลผลิตที่มากมายเหมือนกับปลูกดอกไม้ในกระถางมันไม่มีอะไรจะกินนะครับผม ใช้ดินถุงปลูกก็ธาตุอาหารไม่เพียงพอมันก็ไม่ออกดอกครับเราต้องใช้ปุ๋ยช่วยแม้จะปลูกลงดินเช่นข้าวมันสำปะหลังโอเคถ้าดินที่ดีแบบออร์แกนิกจริงๆมีทับถมซากพืชซากสัตว์มานานธาตุอาหารมันครบแค่ปลูกลงไปมีน้ำพอมันก็รอดครับผมแต่บางพื้นที่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเป็นทรายบ้างธาตุอาหารในดินไม่มีแทบไม่มีเลย ก็ต้องใช้ปุ๋ยช่วยครับผมส่วนในกระถางมันไม่มีอะไรมากมายครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็ใส่แค่กาบมะพร้าวสับขุยมะพร้าวเอาแค่รากเกาะติดแน่นพอระบายน้ำดีเบาล้วนซุยพอครับผมที่เหลือเราใส่ปุ๋ยเอามิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็แนะนำไปหลายๆคลิปแล้วครับผมแต่โอเคคลิปนี้มิสเตอร์ฟลาวเวอร์จะแนะนำในสิ่งที่แตกต่างครับผมอุปกรณ์ เครื่องวัดค่า pH แล้วก็ค่าปุ๋ยครับผมเห็นไหมที่ลาซาด้ามีขายที่ไหนก็มีขายก็ราคาก็อยู่70-80 บาทนะครับผมถือมาฝั่งประทางนี้ก็จะเป็นวัดค่าปุ๋ยนะครับผมมันก็จะมีเด้งๆไปถ้ามีปุ๋ยอยู่มันก็จะเด้งไปอยู่กลางบ้างสีเขียวบ้างสีแดงก็สีแดงมันมากเกินไปก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับผมถ้ามันมาสีขาวขวาจัดก็ต้องเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วครับพอเรารู้ว่าตอนไหนคนใส่ปุ๋ยเราก็จะวัดลงไปครับผมไปที่ค่าปุ๋ยปักลงไปอย่างนี้ครับผมเห็นไหมฮะนะมันจะเด้งขึ้นมามีปุ๋ยอยู่นิดเดียวต้องเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วครับผมนะใส่ปุ๋ยเราจะใส่อะไรช่วงนี้มันดอกเราก็ต้องใส่ปุ๋ยเร่งดอกบำรุงดอกนะครับผม2ตัวท้ายสูงเช่น8-24-24ปุ๋ยเกตนะครับผม6-3-2-3-2ประมาณนี้แหละครับผมแต่ถ้าต้นมันเริ่มโทรมเราไม่ใช่ว่าจะใส่แต่ตัวหน้าลดลง8-24-24นี่คือ8คือไนโตรเจนครับไนโตรเจนใช้สำหรับบำรุงต้นใบถ้าเราใช้ไปนานๆต้นจะโทรมและก็ตายนะครับผมต้องสลับมาใช้สูตรเสมอบ้างเช่น17-17-17 16-16อย่างนี้บ้างครับผมหรือมันโทรมมากเลยใบไม่มีเลยก็ให้ตัดแต่งใหม่ครับผมแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงๆเช่น25-55 25-77อะไรประมาณนี้เน้นต้นหน้าสูงๆสร้างใบลำต้นขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับผมแล้วก็จะมีมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันมีธาตุรองธาตุเสริมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็แนะนำไปแล้วทั้ง17ชนิดนะฮะใส่ให้ครบขาดตัวใดไปนี่มีปัญหาเลย ขาดธาตุเหล็กยอดเหลืองขาดแคลเซียมโบรอนเอาแล้วครับผมลำต้นอ่อนแอใบไม่หนาขาดแมกนีเซียมสารพัดปัญหาเหมือนกันครับผมต้องใส่ให้ครบแล้วก็ใส่ให้สมดุล
หนักไปทางไหนทางหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องธาตุนะครับผม ยุ่งยากเหมือนกันเดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปค่อยๆแนะนำไปทีละตอนนะครับผมเอาแค่วัดปุ๋ยก่อนสมควรจะใส่ปุ๋ยต้นไหนถ้ามันขึ้นมาเขียวหน่อยๆหรือว่าขาวเลยต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับผมตรงนี้ใส่8 24 24ไปเลยหรือว่า6 32 32ไปเลยอาทิตย์หนึ่งก็เราใส่ได้ทุกวันก็ได้ฮะถ้าวัดดูแล้วเพราะเราไม่ได้กำหนดบางทีเราจะใส่ปุ๋ยเนี่ยเอาปุ๋ยเกล็ดลงไปสักช้อนหนึ่งช้อนชาหนึ่งน้ำสัก1 ลิตรเนี่ยคนแล้วก็ใช้เครื่องวัดค่า EC ค่า EC ก็คือค่าปุ๋ยค่าการนำไฟฟ้าครับผมกดตัวนี้มาปั๊บจุ่มลงไปต้นใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่เกิน2,400เราจะใส่1,200 1,100 1,500 1,800ก็ได้ครับผมแต่แล้วก็ลดลงไปอย่างนี้นะถ้าปุ๋ยเกล็ดจะง่ายๆมากเลยครับผมเนี่ยคือการให้ปุ๋ยแล้วครับผมไปทั้งน้ำทั้งปุ๋ยอันนี้น้อยไปหน่อยนะ ต้องใช้วิจารณญาณดูยกขึ้นมันเบาค่อยลดนะครับผมถ้ามันหนักอยู่ลดไปยังดูดกินไม่หมดเลยลดไปเพิ่มไปหนักไปน้ำขังไปรากไม่มีอากาศหายใจเด่นเค็ม เพราะปุ๋ยเยอะค่า pH ไม่ได้ค่า pH นี่ก็สำคัญนะครับผมคือวัดค่า pH มาก็ใช้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้มันก็กดมาค่า pH ให้มันดู 5.5 ถึง 7เนี่ยครับผมแต่ถ้ามากกว่า7ต่ำกว่า5ลงมาอีกมันจะเป็นกรดเป็นด่างเข้าไปมันก็จะมีปัญหาในการพืชนำไปธาตุอาหารไปใช้ได้น้อยบ้างโอเคมันอาจจะเป็นกรดมากธาตุบางชนิดมันก็จะดูดได้ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ 5.5 ถึง 7 ถึง 6.5 นะประมาณนี้นะครับผมถ้ามันมากกันไปก็ต้องปรับลงมาเป็นกรดลงไปก็ใส่โดโลไมต์ปรับสภาพลงไปเป็นด่างเกินไปแล้วก็ใส่ยิปซัมหรือใส่พวกกรรมฐานลงไปเพื่อปรับค่า pH นะครับผมให้มันดูดกินได้สม่ำเสมอนะครับเข้าใจนะ ไม่เข้าใจสอบถามคอมเมนต์มาหรือเข้าไปดูในเพจ Mr. Flower ครับผมจะถามว่าทำไมมี2ตัวต้องวัดให้มันเสถียรเข้าไว้ครับผมมันได้เท่ากันไหมถ้าเท่ากันเครื่องมันโอเคแต่ถ้าไม่เท่ากันเครื่องมันไม่โอเค ต้องมีเครื่องใดเครื่องนึงเสียหรือเสียทั้ง2เครื่องซื้อใหม่ส่วนเครื่องวัดค่า EC ก็เหมือนกันนะครับผมวัดไปนานๆเนี่ยค่า EC จะไม่เสถียรนะครับผมมันต้องมีการปรับค่าใหม่ทุกเดือนนะครับผมก็แนะนำให้วัดเสร็จปั๊บก็จุ่มล้างน้ำดีๆก็อยู่ประมาณได้สัก2 เดือนค่ายังคงที่อยู่ครับผมเดี๋ยวก็จะไปแบบค่าดีเบตค่าปรับเครื่องใหม่ครับผมมันต้องไปอยู่ในอุณหภูมิ25 องศาปรับกดนู่นนี่นั่นนับใช้น้ำยาปุ๊บอันหนึ่ง50 บาทซื้อใหม่เถอะโยนทิ้ง มันมี2 ตัวก็เหมือนกันนะบางทีค่าไม่เท่ากันค่าผิดบางตัวบอกวัดได้1,200อีกบางตัว 3,500แต่ถ้าตัวนี้ถูก 3,500ใบไหม้ครับผมรากเน่าใบไหม้รากเน่ารากไหม้ตายดังนั้นเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมซื้อมา2 ตัวนะครับผมวัดก็จะเป็นเบสิกพื้นต้นในการเราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ควรจะหยุดปุ๋ยเมื่อไหร่ควรจะใส่แค่ลดน้ำอย่างเดียวเมื่อไหร่ควรจะลดน้ำยกขึ้นเบาค่อยลดนะครับผมปุ๋ยน้อยค่อยเติมปุ๋ยมากหยุดนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้คือเบสิกพื้นเบื้องต้นเป็นต้นง่ายๆนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผมเอารู้แค่นี้ก่อนส่วนเรื่องปุ๋ยมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็แนะนำไปแล้วปุ๋ย AB ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกล็ดจะใช้ง่ายกว่าครับผมคือเวลาละน้ำสูตรไหนก็ช่างนะครับผมเอาตามสภาพถ้าสูตรนี้ก็เป็นเร่งดอกนะครับผมแต่ถ้าสูตรเร่งใบก็จะเป็นเร่งใบพวกตัวหน้าสูงพวกเร่งดอกบำรุงดอกก็จะ2 ตัวท้ายสูงนะครับกดตัวหน้าต่ำๆเพราะว่าเราไม่ให้มันไปสร้างยอดสร้างลำต้นนะฮะให้ไปสร้างดอกอย่างเดียวก็จะประมาณนี้ครับผมส่วนธาตุรองธาตุเสริมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็แนะนำทุกคลิปแทบทุกคลิป พ่นเข้าไปไม่พ่นเข้าไปก็ใส่ทางดินนะครับผมเลือกเอาแบบคีเลตก็จะถูกปุ๋ยมันหุ้มไว้ด้วยสารต่างๆครับผมเขาเรียกอะไร
ถูกหุ้มไว้ของไม่ให้มันไปเกาะตัวกันเช่นมันไม่ถูกกันนะครับผมแคลเซียมกับพวกฟอสฟอรัสสูงๆพวกปุ๋ยเลี้ยงดอกมันเกาะกันทำให้พืชนำไปใช้ไม่ได้เสียเวลาเปล่าแล้วก็ทำให้ดินเค็มดินเปรี้ยวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ใช้แบบคิเลตมีอะไรสอบถามข้างล่างแล้วกัน มันต้องมีครับผมธาตุรองธาตุเสริมพวกแคลเซียมโบรอนพัชแบบนี้ครับผมผสมละลายน้ำไว้ในถังใหญ่ๆเลยครับผมเป็นน้ำสต๊อกไว้เวลาจะใช้ก็แค่ดูดเข้ามาที่เตอร์ฟลาวเวอร์เคยแนะนำมาเยอะแล้วครับผมดูดเข้ามาผสมน้ำฉีดพ่นทางใบหรือลดไปทางดินก็ได้ครับผมโอเคครับผม ก็ดอกไม้พิซูเนียทำไมชอบปลูกพิซูเนียมันปลูกง่ายครับปลูกได้ทั้งปีปลูกได้ทุกวัน แล้วก็ขายง่าย อย่างนี้ก็300 บาทหรอครับผมก็แพงที่กระถางก็100แล้วส่วนพวกนี้ก็จะอยู่150 180อะไรประมาณนั้นถ้าผู้ถูกใจ80 บาทก็ขาย ขอบคุณมากครับที่รับชมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับโอ้ย